สดีครับผมธีรยุทธ ลักษณ์ตระกูลนะครับชื่อเล่นก็คือกุ้งหรือกุ้งลาลีลาครับผมลาลีลาก็คือเป็นร้านอาหารที่อยู่เส้นเขาใหญ่ธนรัตน์นะครับเราก็ทำร้านนี้มาประมาณสัก14-15 ปีแล้วครับร้านอาหารถ้าเรื่องสะสมเนี่ยก็คือจริงๆทำมาเยอะมากครับผมตอนนี้ก็หายไปก็ร่วม10 กว่าคันแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถญี่ปุ่นนะครับที่เคยคิดไว้ก็คือจะสะสมพวกรถ2 ประตูอยู่ในหัวเลยก็ต้องเล่น2 ประตูเท่านั้นก็จะมีพวกซิลิก้ามาสด้า K25 ซิเลเต้มิตซูบิชิ GTO หลากหลายครับตอนนี้ที่เก็บไว้ก็จะเป็นพวกตระกูลโตโยต้ากับมาสด้าผมว่ารถที่รุ่นอย่างเนี้ยอายุประมาณอย่างเราหรือว่าน้อยกว่าผมเนี่ยหรือมากกว่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องประสบการณ์วัยเด็กเห็นรถตอนเด็กๆรถ2 ประตูรถญี่ปุ่นที่มันดูรถสปอร์ตแล้วก็คือเป็นความฝันตั้งแต่เด็กแล้วแหละว่าโตขึ้นยังไงก็รถเนี่ยมันคือรถในฝันของเด็กช่วงนั้นงั้นโตขึ้นเราก็ต้องหามาให้ได้ก็คือเป็นความฝันของเราช่วงเด็กๆถามว่าถ้าเราเห็นเลวินหรือว่าคูเป้เนี่ยช่วงไหนช่วงหลังๆแล้วอาจจะดูในหนังสือหรือว่าเพื่อนบอกแต่เราก็ไม่เคยเห็นตัวจริงทันทีแต่ถ้า ET71 เนี่ยเห็นมาตั้งแต่ตอนวัยรุ่นแล้วครับเป็นลิฟต์แบ็คเพื่อนขับมาแล้วก็โอ้รถสวยมากเลยเราขอนั่งด้วยไปไหนมาไหนเนี่ยแบบสวยมากมันอยู่ในช่วงประมาณปี80กว่าๆนะครับ T71 ลิฟต์แบ็คเลวินผมเห็นครั้งแรกน่าจะเป็นในหนังสือครับแล้วก็อย่างหนึ่งน่าจะในอินเทอร์เน็ตครับเราเปิดไปเจอมันมีรุ่นนี้ด้วยเหรอเราก็เลยเริ่มหาข้อมูลในบ้านเราก็มีอยู่นะครับถามว่ามีกี่คันตอนนี้ผมคงตอบค่อนข้างยากมันก็มีครับมีทั้งคำว่ารถแท้นี่ก็คือนำเข้ามาตั้งแต่ยุคประมาณปี80แล้วคือคำว่ารถแท้นะก็คือมีทะเบียนตรงตามเล่มที่ระบุเลขเครื่องตรงเพลทในรถตรงถามว่ามีกี่คันผมเดานะผมว่าไม่เกิน10 คันผมเดาอันนี้เดานะครับข้อมูลอาจจะมีความผิดพลาดแต่คิดว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับลิฟต์แบ็คหรือคูเป้ของ T71 เนี่ยผมว่าตอนนี้ถ้าเราจะหารถหรือเรื่องการบำรุงรักษาเนี่ยไม่ยากรถ T71 หรือคูเป้ลิฟต์แบ็คเนี่ยมันอะไรเนี่ยมันค่อนข้างใช้ร่วมกันได้กับ KE70 T71 รถยุคนั้นเนี่ยรถเยอะมากซีรีส์ช่วงปีประมาณ70ถึง80เนี่ยอะไรผมว่าใช้ร่วมกันได้ง่ายแล้วถ้าจะหารถลิฟต์แบ็คสักคันหนึ่ง T71 ตอนนี้เราก็มีกลุ่ม T71 Thailand อยู่รถก็มีคนใช้กันเยอะครับมีระดับราคาตั้งแต่ไม่ถึงแสนใช่ครับตอนนี้ Facebook คือข้อมูลข่าวสารตอนนี้หาง่ายมากใครจะขายรถหรือจะซื้อรถเนี่ยผมว่าไม่ยากครับขึ้นอยู่กับสภาพรถที่เราต้องการแล้วก็ระดับราคาที่เราไหวลิฟต์แบ็คผมเห็นก็มีหลายๆท่านนะครับเพื่อนๆหลายท่านก็มีขายตั้งแต่ 7-8 หมื่นแต่อาจจะต้องมาทำใหม่นะครับแสนขึ้นแสนกลางๆก็ทำมาในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิด300,000ไปแล้วเนี่ยก็คือคนโอเคอาจจะค่อนข้างสมบูรณ์ชิ้นส่วนอะไหล่ค่อนข้างครบแล้วก็เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างดีขับได้เลยก็มีผมว่ามี300,000ขึ้นสภาพสมบูรณ์ปิ๊งๆเลยนะครับ300,000กลางๆก็มีสำหรับ T71 ลิฟต์แบ็คคูเป้ผมว่าราคามันพูดยากเหมือนกันครับมันอยู่ที่ความต้องการหรือคนชอบแล้วจริงๆความต้องการหรือคนชอบก็น้อยแล้วรถก็น้อยถามว่าระดับราคามันควรจะเป็นเท่าไหร่ผมว่าก็ตอบค่อนข้างยาก มันอยู่ที่ความพึงพอใจระหว่างสองฝ่ายครับถ้าเป็นตระกูลโตโยต้าเนี่ยในส่วนตัวผมนะครับผมว่าอะไหล่หรือพวกอะไหล่ช่วงล่างเองอะไหล่ภายในแล้วก็พวกเครื่องยนต์เนี่ยมันดูรักษาง่ายกว่าไม่เหนื่อยมากไม่เหนื่อยมากแต่ถ้าเกิดมันเป็นอย่างเลวินเนี่ยมันก็หาอะไหล่หายากนิดนึงเพราะเนื่องจากรถมันน้อยในโลกนี้เองก็น้อยมันก็อะไหล่บางชิ้นก็หายากแต่ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นมันก็แล้วแต่ยี่ห้ออย่างมาสด้าเนี่ยตอนนี้อะไหล่นี้แย่งกันมากอย่างโดยเฉพาะ808หรือว่า
RX3 RX4 RX2 เนี่ยไล่มาจนถึง RX7 ที่เขานิยมกันเล่นกันในบ้านเราตอนนี้อะไรก็ในยุโรปเองก็เล่นอเมริกาเองก็เล่นออสเตรเลียเพื่อนบ้านเราก็เล่นตอนนี้ถามว่าเหนื่อยเรื่องอะไรก็คือเป็นตระกูลมาสด้าความแตกต่างหรือข้อดีของ Toyota Coupe โดยเฉพาะรุ่น Levin เนี่ยก็คือเป็นรถที่ผมศึกษามาในอย่างในแคตตาล็อกเองเนี่ยมันจะมีข้อพิเศษคือดิสเบรก4 ล้อมาจากโรงงานรุ่น Levin นะครับภายในก็ค่อนข้างจะมีออปชั่นเยอะมีเรือนไมล์แสดงผลมอนิเตอร์ต่างๆเยอะกว่าปกติแล้วก็อย่างไอตัววิทยุตรงตรงคอนโซลกลางครับตรงเกียร์ครับก็จะสามารถหมุนได้สวิงได้ให้คนซ้ายสามารถปรับวิทยุได้อะไรอย่างเงี้ยครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยคือรุ่น Levin เนี่ยเป็น2 TGU คือรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นใช้คาบูเรเตอร์อีกรุ่นหนึ่งรุ่นต่อมาถัดมาเนี่ยจะเป็นหัวฉีดจริงๆรุ่นนี้มันจริงเป็นหัวฉีดแต่ผมดูแล้วหัวฉีดที่ใช้อยู่มันค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องกล่องเรื่องหัวฉีดก็เลยยกออกแล้วก็ใส่เป็นคาบูเรเตอร์เวเบอร์แรงม้าเท่าที่ผมจำได้ก็น่าจะมีร้อยต้นๆนะครับจำไม่เท่าไหร่แต่ว่าผมว่าอัตราเร่งเองแซงนี่ค่อนข้างดีเลยล่ะเพราะรถบอดี้เขาเล็กแล้วเครื่องยนต์เนี่ยประมาณ 1,600 แล้วก็เป็นทวินแคมเวเบอร์ด้วยเนี่ยผมว่าจิ๊ดจัดใช้ได้สำหรับเพื่อนๆที่รักรถเรโทรหรือรถญี่ปุ่นเนี่ยก็เราก็สามารถมาเยี่ยมชมได้มาหาผมได้แต่ตอนนี้รถก็เหลือประมาณสัก 3-4 คันไม่ได้เยอะมากก็คือมาที่ร้านอาหารลาลีลาเส้นธนรัตน์กิโล 9เขาใหญ่ครับมาคุยกันได้ครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไม่ต้องมาทานอาหารก็ได้มานั่งคุยกัน อาหารที่อร่อยก็เป็นพวกแกงเลียงกุ้งสดอันนี้ทีเด็ดน้ำพริกทีเด็ดเลยครับแกงส้มโชอมนะครับเราใช้กุ้งสดเราไม่ได้ใช้แบบกุ้งแช่แข็งแล้วน้ำพริกทั้งหมดเนี่ยเราทำเองครับแกงคั่วหอยขมก็มีนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอาหารไทยแล้วก็แม่ทำเองกับน้องชายอาจารย์ถามเยอะมากเลยเรื่องรถคันนี้งั้นอาจารย์ไปลองนั่งรถขับเล่นกันไหมครับว่ามันจะมีฟีลลิ่งยังไงดีไหมครับเชิญครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่กุ้งในรถเลวินแล้วนะฮะครับผมโอ้เสียงเครื่องนี่อยู่ในรถนี่อยู่ข้างนอกนี่คนละเรื่องเลยนะ ข้างนอกก็ดังว่าดังแล้วนะในรถนี่สะเทือนเลยครับผมนี่คือเสียงของคาร์บูเรเตอร์เวเบอร์2 ตัวใช่ไหมฮะ2 ตัวครับแล้วท่อไอเสียซิ่งโอ้โหเสียงมันจริงๆโอ้โหรถคันนี้โชคดีมากเลยที่มันได้มาอยู่เขาใหญ่เพราะถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยมันก็จะได้วิ่งแค่นิดเดียวเดี๋ยวก็รถเบรกที่นี่มันวิ่งได้ยาวๆไล่ไปคือใครที่ได้มาอยู่เขาใหญ่หรือปากช่องเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ขับรถเล่นช่วงเวลาวันว่างใช่ท่านที่มีรถคลาสสิกหรือรถเรโทรรถนี่วันธรรมดาด้วยนะ แต่ตอนเช้าครับโอ้ถนนมันว่างดีจังเลยคือถ้าไม่มีธุระอะไรเนี่ยสบายเลยคนที่ชอบรถยนต์นะสบายเลยขับได้เช้าถึงเย็นเลย น้ำมันหมดนี่เป็นรถเปิดประทุนด้วยนะครับโอ้สุดๆเลยชิลเลยครับนี่หน้าหนาวช่วงนี้ขนาดเดือนกุมภาก็ยังอันนี้ไปเดือนกุมภาเมื่อเช้านี้ผมกลับมา20 องศาใช่ครับยิ่งประมาณตี 3 ตี 2เนี่ยโอ้โหหนาวมากครับช่วงนี้เลวินนี่ข้างในนี่ก็จริงๆด้านหน้าตรงช่วงนี้ก็เหมือนกับตัวที่71 ลิฟต์แบ็กธรรมดานะก็คล้ายๆครับแต่ว่าของผมเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกคอนโซลแดชบอร์ดข้างหน้าเป็นสีดำแล้วก็มีแบบพวกนั้นเป็นสีน้ำตาลมันมีสีน้ำตาลด้วยครับแต่ว่าที่เขาตามข้อมูล
มันก็มีกับของตัวนอกบ้างของบ้านเราบ้างที่ส่งเข้ามา มันก็มีสีน้ำตาลด้วยครับแต่ของผมนี่จะเป็นสีดำ แล้วที่เห็นว่ามันแปลกเลยก็คือวิทยุตรงนี้ ใช่ นะ มันหมุน หมุน ได้ ได้แบบสำหรับทั้งคนนั่งและคนขับ ใช่แล้วมันดึงได้แล้วมันก็จะมีวิทยุติดมาด้วย โอ้ แล้วก็มี เป็น พวกมอ เป็ นิ นของ เตอ ที่ ร์ แปลกมาก มอนิเตอร์ต่างๆนะครับ อ๋อดูว่า engine oil radiator ใช่แต่บางตัวก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ อ๋อ แล้วก็มี ปรับกระจกหน้าไฟ ปรับกระ ฟ้า จกหน้าไฟฟ้าแต่ว่าก ระจกมองหลังไฟฟ้า ใช่ โอ้ จกตั้งแก้มอะครับ เออ ปรับซ้ายขวาแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เพราะว่าเฟืองอะไรมันก็ตม เก่าแล้วเนอะ วลแต่ก็ยังใช้ได้อยู่บ้าง แม่เสียงเครื่องมันเลย แต่บางทีขับตามหมู่บ้านเงียบๆเงี้ยก็เสียงมันดังมันก็ เกรงใจกันนิดนึงแต่คันนี้ เอาไหน ไม่ดัง ยังเบากว่ารถบรรทุกอะ คันที่ดังมากกว่านี้ก็คือมาด้า RX3 สีน้ำเงินนะครับคันนั้นเครื่องโรตารี่ก็จะเสียงดังหน่อย แต่ปาบนะครับ คันนี้เคยลองไปได้กี่กิโลต่อชั่วโมงครับเนี่ย ความเร็วใช่ไหมครับ ใช่ ไม่กล้าก็103 104ผมก็ไม่ไหวแล้วยกแล้ว เราเอาแบบเพลินๆพอละ ยิ่งมีลูกนี่ไม่กล้าแล้ว อ๋อ แต่103 104นี่ก็สบาย ฮะ ๆไปได้อยู่แต่ว่า โอ้ยตรงนี้เขาดูอลังการจริง ๆ เลย CP Leadership ครับ CD Leadership ดูข้างใน Institute โอ้โห ฝั่งซ้ายนี่ก็เดี๋ยวจะทำโรงแรมด้วย โอ้ ขับไปยาวๆ ชิว บรรยากาศดีจริง ๆ ครับ ๆ นะ ใครถ้าชอบรถยนต์นะ ก็น่าจะมีแล้วก็มีตังค์พอแล้วก็มาสร้างที่เก็บรถไว้ตรงนี้ ครับ รับรองว่าน้ำไม่ท่วม ใช่ครับ ก็คือที่เนี่ยอากาศจะดีแทบทั้งปี เพราะว่าช่วงหน้าร้อนหรือว่าหน้าที่ไม่ใช่หน้าหนาวอะครับ ลมก็มาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้คือพัดผ่านผืนป่าเขาใหญ่มา ลมก็จะเอาความชื้นแล้วก็ความเย็นผ่านมา โอ้ ช่วงหน้าหนาวนี่มาทางตะวันออกเฉียงเหนือก็มันก็มีความหนาวอยู่แล้วสรุปก็คือที่เนี่ยอากาศดีทั้งปี ใช่ใช่ คือเหตุผลที่ทำไมปากช่องอากาศดีครับ นี่เอง วันนี้นอกจากเรื่องของรถยนต์แล้วนะครับนะซึ่งยอมรับเลยว่านั่งคันนี้มันดี ครับ นะถึงแม้มันจะแคบไปหน่อยสำหรับผมนะ เนี่ยขาเนี่ยติดมาเลย ขายาว เกินไปนะ GE 71เลวินคันนี้เนี่ยเอาจริงๆก็เหมาะกับคนรูปร่างไซส์สันทัดก็ ครับ ตามสไตล์รถญี่ปุ่นในยุค 70-80 นะคือว่าไม่ได้สร้างมาสำหรับคนทั่วโลกนะ ครั ฮะ บ ก็โฟกัสที่คนญี่ปุ่นซึ่งสเกลพอเหมาะนะฮะใครที่สูงไม่เกิน180ผมว่านั่งได้ ครับ นะอย่างผมมันสูงเกิน180เริ่มนั่งไม่ได้แล้วนะ เข้าติด เนี่ยอย่างไซส์พี่กุ้งในไซส์มาตรฐานชายไทยเนี่ยสบายนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับก็คงจะเพียงแต่เพียงแค่นี้นะครับ ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่กุ้งนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั ส บ วัสดีครับ